พอยังเปียกพอยังเอาอีกเปล่าเอาอีกเปล่าเปียกพอยังดูจุดบ้านเช็คช่วงหน้ารถเลยค่ะพี่ตาขาโอ้โหนะครับน้องหันมาด่าพี่หนูเปียกเลยนะเ
ทีมผู้หญิงแล้วขอเสียงปรบมือหน่อยเจอาร์มาก่อนเรียนด้านหน้าเลยครับ20 ตัวไปเลยรอบนี้ เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปค่ะเพราะเดี๋ยวสาวๆจะมอบรางวัลให้ด้วยนะคะ สาวๆอยู่ก่อน ที่ สาวๆ รอชมอยู่นะคะ ทีมประแตนเจอาร์มาเรียง20 ตัว